ตรงครับตรงเพื่อนกูวินรับของครับกูตัดไปหมดเลยอ่ะเอา9 บาท เอา กับข้าวครับ ตรงมาเลยบอ เอาตัดหมดเลยแล้วกูจะเดินไงอ่ะ คือคำว่าโอ้ my god เฮ้ยทำไมฉันได้4เองอ่ะฉันทำแทบไม่ทำอะไรผิดเลยนะ ทำไม อ่ะฉันเอาถูกตลอดย้ายอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะในที่สุด Brands Brain Camp บูธสมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดก็เดินทางมาถึงเอพิโซดสุดท้ายแล้วนะคะจากตอนแรกๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังสงสัยกันอยู่ว่า AI มันคืออะไรทำอะไรได้บ้างจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นตรงกันแล้วว่า AI เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างมากนะฮะจากครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่า AI เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ทั่วนี้มันกลายมาเป็นเรื่องใกล้ตัวซึ่งสามารถที่จะทำงานได้อย่างมากมายเลยวิเคราะห์ก็ได้สร้างสรรค์ก็ได้พูดง่ายๆก็คือว่าแทบจะทำงานแทนเราได้แล้วเรียกได้ว่าในหลายๆด้านของชีวิตเรานะคะมี AI นั้นประกอบรอบตัวอยู่ทั้งนั้นเลยซึ่งเราเองก็ได้นำเสนอมาให้เห็นตลอดทั้งแคมเปญแล้วนะคะก่อนหน้านี้จบไปก็คือ AI Talk Session นะคะซึ่งเราพา KOL ของเราแล้วก็สปีกเกอร์ทั้งหลายแหล่นะคะไปพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็จุดประกายความอยากเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยี AI นะคะไปกัน8จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะซึ่ง AOL ทั้ง7คนนะคะวันนี้มารวมตัวกันเป็นวาระพิเศษในเอพิโซดสุดท้ายนี้นะคะต้อนรับเจมินายออฟเตภูวินโฟร์เอิร์ธและเจมมี่ของพี่เจมเนี่ยเปิดโปรเจกต์ด้วยคุณเลยใช่ครับตอนนั้นผมไปกับพี่แกงส้มครับ เป็นการได้คุยถึงเรื่องประสบการณ์การทำดนตรี เราได้พบมาว่าจริงๆแล้วแบบการใช้ AI กับวงการดนตรีตอนนี้มันครอบคลุมไปถึงไหนแล้วAI ช่วยทุกเรื่องเลยครับ ช่วยทั้งเรื่องการแต่งเพลงด้วย เพราะว่าเราเหมือนใส่มูดของเพลงไปแบบใส่จอนเรของเพลงไปว่าอยากได้ R&B อยากได้ป๊อปอยากได้อะไรคุณใส่ไปได้เลย แล้วก็อยากได้ความหมายประมาณไหนอยากให้เรื่องเนื้อเนี่ยมันเล่าถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยAI ก็จะ generate มาให้ ก็พอเป็นไอเดียขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ายังไงวงการดนตรีอย่างเงี้ยมันมีความครีเอทีฟเยอะมากๆด้วยก็ AI ก็มาช่วยกับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะออกมาเพลงนึงเนี่ยใช้เวลาน่าจะเดือนกว่าๆถึง2 เดือนเลยกว่าที่จะมาสเตอร์มาได้เพลงแต่การมี AI ช่วยนั้น AI ช่วยก็เร็วสิประมาณ1 วีก็ได้แล้วครับได้เป็นมาสเตอร์ที่สมบูรณ์ ใช่รวดเร็วมากเดี๋ยวนี้มีแค่คนอัดแล้วก็เราได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปจัดการของเขาเองได้เลยนี่เองถัดมาคุณจุมพลอันนี้คุณไปกับดิฉันAI ของออฟเนี่ยคือ AI กับการพัฒนาเมืองครับก็วันนั้นได้ไปเจอกับท่านรองสานนท์มาไปฟุ้งฝันใส่เขาด้วยไปฟุ้งตอนนั้นก็คืออยากให้แบบว่าถ้าสมมุติคนเรามันควบคุมตัวเองกันไม่ได้อะเราใช้ AI มาควบคุมเราเลยยังไงสมมุติว่าถ้าเราไปเดินข้ามถนนมาแล้วไม่ได้ข้ามทางม้าลายเลยก็แล้วซึ่งปกติก็จะมีปรับ500 บาทแล้วใครมาปรับคุณมันไม่สามารถจับต้นชนปลายได้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนผิดนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราดีเทคคนปุ๊บเจอหักในบัญชีเขาไปเลย500อันนี้ยังไงตัวไม่รู้ตัวได้เลยอ่ะซึ่งหนึ่งในประเทศที่ทำแบบนี้อยู่ตอนนี้คือประเทศจีนจริงเหรอใช่อันนี้ดูโมเดลมาจากที่นู่นเลยใช่เพราะประเทศจีนเนี่ยจะใช้ AI เหมือนกันแต่เป็นการใช้กล้องวงจรปิดแล้วสแกนหน้าจริงมั้ยเนี่ยใช่แล้วเขาก็จะสามารถแบบประชาชนนี้คือใครอะไรถ้าเวลาใครทำผิดเนี่ยมันก็จะเป็นหักบัญชีเลยไม่ใช่หักบัญชีแต่เป็นหักเครดิตคือมันไม่ใช่แค่การข้ามถนนทางม้าลายอย่างเดียวครับมันอาจจะเป็นการทิ้งขยะไม่ลงถังหรือว่าอาจจะทำอะไรที่มันผิดแล้วจราจรอะไรอย่างเงี้ยคนไม่เห็นคนไม่สามารถรับรู้ได้แต่ว่า AI สามารถจับได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าท่านรองก็มีเพิ่มเติมมาครับสิ่งที่เขามีอยู่แล้วนะตอนนี้ก็คือ AI CCTV AI CCTV เนี่ยสามารถจับหน้าคนว่าคนนี้เป็นใครและลิงก์กับอาชญากรของตำรวจมันลิงก์ไปกับประวัติอาชญากรใช่ไหมถ้าเกิดมันก็จะสามารถขึ้นดีเทคได้ว่าคนนี้ต้องไปดูแลไประวังใช่ต้องเฝ้าระวังอะไรอย่างเงี้ยว้าวเลิศมากถัดมาตะวันของผมเป็นการคุยเกี่ยวกับ AI ในวงการเกมใช่ก็ไปเจอกับพี่แบงค์มาเขาบอกว่าเกมอ่ะมันใช้ AI อยู่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกกราฟิกการประมวลผลทำให้ภาพสวยงามอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆมาเนี้ยอย่างปี 2024 ล่าสุดเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาแบบการทำให้โลกเกมมันมีความเสมือนจริงขึ้นสุดๆอะไรเงี้ยปกติเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราเจอตัวละครอย่างเช่นนะตาสีตาสาในเกมอ่ะเวลาเราไปคุยกับเขาอ่ะมันก็จะตอบซ้ำๆเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแพทเทิร์นถูกป่ะแต่ว่าการใช้ AI มามันทำให้แบบเหมือนแบบตัวละครแต่ละตัวมันจะแบบมีชีวิตจิตใจมีเส้นเรื่องของตัวเองมีความต้องการมีแบบเหมือนตัวละครทุกตัวในเกมอ่ะเป็น ChatGPT อย่างนั้นนะซึ่งเวลาเราไปคุยกับสมมติตัวเนี้ยแล้วเราอาจจะแบบลุงผุยชื่อลุงสมมติชื่ออะไรอย่างเงี้ยลุงเขาอาจจะแบบเหมือนแบบ
สามารถทำให้เนื้อรูปแบบเกมเปลี่ยนไปเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่เราทรีตเขายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแล้ว AI มันก็จะกำหนดทิศทางเลยว่าถ้าเราคุยอย่างนี้มันจะไปอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ ถัดมาของภูวิน ครับ ซึ่ง ผม ไม่ว่ากับ AI เนี่ยมันเข้าใจได้เลยว่ามันมาด้วยกัน ครับ แต่ ผม ว่าการไปพูดหรือการไปฟังดรวสันต์เราพบความจริงที่เข้มข้นมากขึ้นอย่างไรบ้าง เอาจริงๆเนี่ยในวิศวะเนี่ยทุกสายก็จะได้แตะเรื่อง AI อยู่แล้ว ครับ ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน ซึ่งพอไปเจอดรวสันต์เนี่ยเขาก็ไปคุยเรื่อง Traffic Fondue เป็นแอปที่รับคำร้องเรียนของประชาชน แล้วส่งไปให้ยันหน่วยงานแต่ละหน่วยงาน ที่เขาต้องดูแลเรื่องนั้นโดยเฉพาะ ใช่ มีหลายๆเซอร์วิสแล้วเราสามารถแจ้งเข้าไปในแอปนี้เลยแล้วตัวแอปเนี่ยจะเป็นคนคำนวณเองว่าจะต้องส่งให้หน่วยงานไหน แล้วมันก็จะเป็นการช่วยให้ทั้งผู้ส่งและผู้รับได้รับสารที่ง่ายขึ้น ผมว่ามันเร็วขึ้น มันเร็ว อันดับ ขึ้น แรกแน่นอน ซึ่งตัวแอปเนี่ยก็จะใช้ AI เข้ามาช่วยเยอะ อย่างเช่นแบบเวลาเราเขียนอะไรไป ตัว AI ก็จะมาอ่านข้อความของเราเนี่ยแหละว่าต้องไม่ส่งให้ใคร ส่งไปที่ไหน แล้วก็เอาเฉพาะที่เราเขียนเป็นเนื้อเนี่ยไปให้กับหน่วยงานนั้น เพราะบางคนอาจจะเขียนเป็นน้ำแบบ 90% มีเนื้อแค่ 10%เนาะ บ่นไปสักครึ่ง แล้วก็สามารถกรองคำได้ด้วย อย่างเช่นถ้ามีคำโปรดของยายอย่างเงี้ย เข้าไปมันก็อาจจะกรองให้ได้ ดีเทคว่าไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมาะสม ถ้าจะให้สรุปเนาะมันคือวิศวะและ AI เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแค่ในเรื่องของเครื่องจักรกลแล้วแต่ทุกวันนี้มันสามารถที่จะ enhance ไปเพื่อเป็นประโยชน์กับคนในหมู่มากได้เนาะดีจังเลยใช่ไหมคะ ซึ่ง พี่เจ ก็จะเอามาช่วยในการจัดการปัญหาต่างๆ แล้วทำให้ชีวิตของคนเราง่ายขึ้น คือหน้าที่ของวิศวะคือการทำให้ชีวิตของคนมันง่ายขึ้นอยู่แล้ว แล้วแก้ปัญหาคน แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาได้ เฮ้ยดีมากดีมาก เลิศเกิน เลิศเกินแม่ พี่โฟนน่าจะรู้มาแต่ไหนไปเลยเป็นเด็กชอบภาษา ใช่ไหมเออ ก็ไปปะแหมที่เชียงใหม่ ได้รู้สึกว่าปัญหาข้อหนึ่งหรือว่าสิ่งที่เรามักจะถกเถียงกันบ่อยๆก็คือว่า AI อ่ะมันสามารถมีระดับภาษาหรือว่ามันสามารถที่จะใช้ภาษา ใช่ ได้ ใช่ เหมือนคนหรือเปล่า ใช่ หรือ คือ ใช่ วัน ไหม คือวันนั้นเขาก็พูดเรื่องนี้อยู่ครับว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาบอกว่า AI ตอนนี้คือกำลังพัฒนาอยู่กำลังเรียนรู้ไปด้วยตัวเองอยู่ แล้วก็เรียนรู้เร็วมากครับพวกความรู้สึกมนุษย์จะมีการตอบสนองอะไร พอเราใช้ Chat GPT ในการมาช่วยเราตอบคำถามหรืออย่างเงี้ย อืม เราอ่ะจะไม่ได้ใช้ความคิดเองหรือเปล่า ใช่ ซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะโง่ลงหรือเปล่าถูกไหม ใช่ จะฉลาดน้อยลงไป ใช่ ที่เราวันนั้นได้ไปเอาจากอาจารย์เต้มาว่ายังไงบ้าง ซึ่งเขาก็บอกข้อดีข้อเสียของการใช้ Chat GPT ครับ แล้วก็ได้ความรู้มาว่าการใช้ Chat GPT ให้มีประสิทธิภาพที่สุดคือการพร้อมครับเขาจะสอนการพร้อมว่าเราต้องมี objective ในการแบบว่าคำตอบที่เราอยากได้เนี่ยอยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ของคำตอบนั้น เรื่องก่อน เพิ่มเติมแล้วเราก็จะได้ specify ว่าคำตอบที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะ list มา1 2 3 4 5เลย โปรเจกต์ยุคนี้ดีมากๆเลยเนาะ มีแบบตัวช่วยที่ดีมาก ไม่แต่ก็เป็นตัวช่วยที่เหมือนถ้าเราใช้ไม่เป็นมันก็แย่เหมือนกันไงถือว่าอย่างที่ผม มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันว่า ไม่แต่ว่าสุดท้ายอย่างที่พี่โฟร์ดบอกคือคนที่จะใช้ Chat GPT ทำรายงานอะไรเองก็ตาม เราเองก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นอยู่ประมาณหนึ่งก่อนแล้วมันคือสมองคนกับสมองกลมันต้องทำงานไปด้วยกัน ใช่ อยู่ดีพี่เพิร์ดครับอย่างพี่เพิร์ดน่ะเรียนภาพยนตร์ ใช่ครับ ใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสได้ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ AI กับภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ครับ ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ก๊อฟปวีนครับ คือเขาเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเขาที่ลง Netflix ครับ เรื่องอนาคตไปพูดแล้วก็ให้กับเด็กๆอะไรแบบนี้ครับ ก็คือเรื่องมันก็จะเกี่ยวกับว่าการเตรียม pre-production ต่างๆ การเตรียม reference ชุดเราอยากได้แบบไหน บางทีเราแบบคิดอยู่ในหัวแต่เราร่างออกมาไม่เป็นครับ มันต้องมาเอารูปมาแปะนู่นนี่นั่นเลยเนี่ยครับ แต่พอเราใช้ AI generate เข้าไปเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่เราคิดไว้แล้วก็เหมือนที่โฟร์พูดว่าการพร้อมนี่ก็สำคัญในการที่จะมาเขียนให้มันตรงกับความคิดเรา อย่างวงการซีรีส์วงการภาพยนตร์เนี่ยในอนาคตก็เชื่อว่า AI มันจะเข้ามามีบทบาท ใช่ คือแต่ว่ามันก็เข้ามาในลักษณะที่ทำให้คนทำงานมันทำได้ง่ายขึ้น ทำง่ายขึ้น แล้วก็คนดูมันมีความแบบสมจริง จริง ไม่ใช่ว่าไม่ถึงกับมาทำแทนถูกป่ะอ่ะ ใช่ ก็ถือว่าวงการภาพยนตร์ก็ถือว่าจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดแหละหมายถึงว่าไอเดียใดๆที่เรามีในหัว มันก็จะมีตัวช่วยที่มันทำให้มันถ่ายทอดความคิดเราออกมาเป็นภาพได้ง่ายขึ้น อืม และเราก็ใช้เวลาไปลงกับเรื่องรายละเอียดต่างๆนานา ใช่ ที่มันสมบูรณ์แบบนะคะหมอ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับหมออาก็ประจำอยู่ที่ศิริราชด้วยครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคเลือด และอีกอย่างหนึ่งคือเขาสนใจด้าน AI ด้วย เขาก็เลยคิดโปรแกรมขึ้นมา ซึ่งก็น่าชื่นชมมากครับ เป็นโปรแกรมที่เขาได้รับรางวัลมากมายจากต่างประเทศเลย ชื่อโปรแกรมชื่อว่า Preceptor AI มันก็จะคล้ายๆเหมือน ChatGPT ของคนทั่วไป แต่ว่าอันนี้เป็น specific ลงมามากขึ้นที่เกี่ยวกับด้านการแพทย์ ก็คือเหมือน
ป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วก็ Precursor AI เนี่ยก็จะบอกว่าคนไข้คนนี้เป็นอะไรได้บ้าง ช่วยวินิจฉัยช่วยวิเคราะห์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาให้หมอจริงๆมาช่วยดูอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ Precursor AI เอาออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าช่วยได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับคือผมเปรียบเสมือนว่าอาจจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งที่ทำให้หมอทำงานได้รวดเร็วขึ้นถูกต้องใช่แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมก็ชื่นชอบแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นจีเนียสเหมือนกันนะทางด้านนี้ก็คือเป็น AI ที่ช่วยตรวจหามะเร็งโรคเลือดใช่คือปกติโรคเลือดเนี่ยวินิจฉัยคือไม่ยากแต่ว่ามันใช้เวลานานมากครับเพราะว่าจะต้องเจาะเลือดแล้วก็เอาไปตรวจใช่ไหมซึ่งพอเขาใช้ AI ขึ้นมาเนี่ยเราก็แค่เอา AI รูปทั้งหมดแล้วก็ป้อนเข้าไปในโปรแกรมแล้ว AI ก็จะวิเคราะห์ออกมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเม็ดเลือดเม็ดไหนที่มันผิดปกติเขาก็จะเจเนเรตออกมาแล้วก็ มันละเอียดและเร็วได้ขนาดนั้นเลย ใช่ใช่เพราะว่าผมไปดูโปรแกรมเขาที่สงขลาเขาก็พรีเซนต์ให้คนที่สงขลาดูให้น้องๆที่สนใจมาดูก็เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคุณหมอเขาก็สรุปได้ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องพึ่งสมองมนุษย์อยู่ดีอะไรเงี้ยก็คือยังไม่สามารถที่จะได้แบบเต็ม 100% นั่นเอง ครับผม นะคะจริงๆมีอีกหนึ่งเวทีที่อเล็กเรนเดลไปแต่ว่าในเรื่องของ AI กับสิ่งแวดล้อมซึ่งวันนี้พี่อเล็กไม่ได้มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังซึ่งวันนั้นสปีกเกอร์ที่ไปด้วยก็คือคุณเอฟพัทรวุฒิจากกิสดาเรื่องเขาพูดด้วยเรื่องของ AI กับการวัดค่าฝุ่น PM 2.5 รู้เปล่าว่าถ้าเกิดไม่มี AI นะกว่าเราจะวัดค่าฝุ่นได้อะมันจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์ถึงเดือนเลยนะเพราะว่ามันจะต้องวิเคราะห์หรือว่าแบบจะต้องใช้ข้อมูลน่ะไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศความชื้นพื้นที่เผาไหม้สภาพภูมิประเทศกระแสลมความร้อนอะไรเงี้ยอุณหภูมิจุดต่างๆอะไรเงี้ยถูกป่ะซึ่งมันจะต้องใช้ข้อมูลในการประมวลผลเยอะมากแต่ว่าด้วยเทคโนโลยี AI เนี่ยที่ทำแล้วก็วิเคราะห์เรื่องของปริมาณฝุ่นเนี่ยก็สามารถทำได้แบบวันต่อวันแบบเรียลไทม์ ใช่ตอนนี้ผมเช็คอยู่ตลอดเลย ใช่นั่น ที่เราเช็คอยู่ตลอดทุกวันนี้คือใช้ AI ใช่ค่ะและที่น่าภูมิใจมากคือ อันนี้เป็นผลงานของคนไทย 100% ใช่จริงๆเรารู้ก่อนมันก็จะสามารถทำให้เรา ใช่ ป้องกัน เวลาออกไปก็ใส่หน้ากาก ใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งปวงนะคุณผู้ชมใครที่อยากไปฟังเต็มๆแล้วก็อยากได้แรงบันดาลใจกับเรื่องของ AI ในสาขาต่างๆ ที่บอกว่ามันใกล้ตัวแล้วก็มันใกล้กับทุกความสนใจได้เลยนะคะสามารถที่จะไปชมย้อนหลังได้ที่ www.brandsbraincamp.com แล้วก็ทาง YouTube ของ GMMTV นะคะว้าวน้องๆสังเกตหรือเปล่าได้เห็นสังเกตหรือเปล่าว่าจริงๆก่อนเราเข้าไปในงานน่ะข้างหน้าเนี่ยจะมีน้องๆได้มาผลงานที่มาประกวด Coding for Better Life ของดีป้าแล้วก็มีแบรนด์ซุปไก่สกัดเป็นผู้สนับสนุนอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยเราได้ผู้ชนะมาแล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมามีมิชชั่นพิเศษที่จะมาเล่นเกมซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานที่โดดเด่นจริงมีทั้งผู้ชนะแล้วก็ทีมรองชนะเลิศด้วยนะซึ่งน้องๆได้ใช้ความสามารถแล้วก็ทักษะด้านโคดดิ้งแล้วก็ AI มาสร้างผลงานซึ่งเอาจริงหลายอันมีประโยชน์กับคนในสังคมหลากหลายกลุ่มเลยคนพิการผู้สูงอายุเกษตรกรอะไรก็ตามนะคะซึ่งก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ของเอพิโซดนี้ก็คือ AI for all ก่อนจะไปทำมิชชั่นให้น้องๆทั้ง 7 คนไปฝึกใช้เครื่องสะกดคำด้วยนิ้วมือกันก่อนค่ะเมื่อกี้แต่ละคนได้ลองใช้เครื่องฝึกสะกดนิ้วมือสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินด้วย AI ไปแล้วซึ่งจะบอกว่านี่คือผลงานที่ชนะเลิศโครงการ Coding for Better Life จากน้องๆทีมโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ด้วยนี่ไม่ใช่แค่ชนะโครงการนี้นะจ๊ะล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปคว้ามา3รางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันในงาน 2024 Seoul International Invention Fair ที่ประเทศเกาหลีใต้มาด้วยเมื่อกี้ได้ทดลองมาแล้วเป็นไงบ้าง ยาก เครื่องนี้ มันช่วยให้สิ่งที่ยากมันง่ายแต่ว่าภาษามือมันก็เป็นสิ่งที่ยากอยู่ดี ใช่ไหมอันนี้ก็จะทำให้แบบเราสามารถ
ฝึกฝนตรงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวเครื่องเนี้ยนะคะมันก็จะทำให้การฝึกภาษามือการเรียนรู้ภาษามือเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นซึ่งจริงๆเราไม่ใช่แค่แบบคนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเท่านั้นนะแต่เหมือนว่าพวกเราเนี่ยที่จะสื่อสารกับคนเหล่านี้เวลาเราต้องสื่อสารกับเขาทำงานด้วยกันเนี่ยเราก็ได้ฝึกฝนแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารพูดคุยกับน้องๆเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมนี้กันแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นเรามาบูสต์แบรนด์ซุปไก่สกัดที่มีคาโนซีนกันสักทีหนึ่งนะคะที่ฝึกแบบนี้เรามาเป๊ะๆเลยนะคะมาเริ่มมิชชั่นแรกกันเลยแต่ละมือแต่ละคำ มิชชั่นที่ 1 แต่ละมือแต่ละคำเกมที่ 1 กติกามีอยู่ว่าผู้เล่นทั้ง 7 คนต้องยืนเรียงหน้ากระดานหันหลังให้เพื่อน ผู้เล่นคนแรกที่อยู่หัวแถวทำท่าสะกดตัวอักษรด้วยนิ้วให้เป็นคำหนึ่งคำส่งต่อให้คนถัดไปภายในเวลา 10 วินาที เมื่อถึงคนสุดท้ายจะต้องทายว่าคำนี้คืออะไร การนับคะแนนตั้งแต่ผู้ที่ตอบถูกนับย้อนไปจนถึงคนใบ้คนแรกจะได้คนละ1 คะแนนครับ พร้อมแล้วเริ่มค่ะโอ้โห I got it man อุ้ยคล่องเฮ้ยง่ายเลยง่ายเลย อ๋อโอเคหันมาเพิ่นโอเคนี้ง่ายจังมึงก็เร็วเกินเอาไปอันนี้ก่อนนี่อันนี้โออันนี้แล้วก็โอคำที่มันจะมีโอหน้ากับหลังอ่ะมันไม่อยู่กี่คำหรอกโอโจ เป็นการทำท่าทางอย่างหนึ่งได้ คือคำว่า โอ้ my god อ๋อแล้วโอ้โห โอ้ถูกต้อง ไม่ใช่โอ้โห ไม่ใช่โอ้โหเลยครับ โอ้โหคำแรกนะคะถูกต้องค่ะ7 คะแนนไปเลยคำนี้ไม่ยากเลยมี3 ตัวอักษรเริ่มค่ะแค่นี้เหรอ โอเค เฮ้ย โอเคนิ้วก้อย1โอเค โอเคหมดเวลาฟิต ฟิตนะคะฟิตไปกันเดี๋ยวนี้ถูกต้องไปค่ะกลับไปค่ะ ชัวร์แล้ว โอเค แค่นี้ อันแรกนะปึ๊บ อันนี้หรืออันนี้ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้เหรอ แล้วก็หมดเวลาค่ะ ตึ๊ดพีตึ๊ดโอเคแล้วก็ตึ๊ดโอเค หมดเวลามาจิมมี่ค่ะ PET PET เพชรยังไม่ถูกค่ะเขาทำท่าอะไรคุณมาอันนี้แล้วก็แล้วก็โอเคเพราะฉะนั้นคำว่าเพชรที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงยังไม่ถูกค่ะที่ผมได้มานะ คือ P O T พอด พอดยังไม่ถูกค่ะคุณเชิญก็ได้พอดมาใช่ปะคุณ ฉัน ทำอะไร ได้พอดมา ฉันก็ได้พอดมา แต่ว่าฉันได้รับสารเปลี่ยนมา เอาเราออฟส่งมาให้เธอ PAN PAN แทน แพนนั่นแปลว่ากระทะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้สารมันเปลี่ยนได้ง่ายเนอะ การเปลี่ยนมาจากไหนฉันไม่ได้ผิดเดี๋ยวที่ฉันนะ สารมันเปลี่ยนตั้งแต่คนที่2
คนไหนไม่ได้นะ ได้ไป 1 2 3 4 คะแนน 4 คะแนน 4 คะแนน สตาร์ทที่จิมมี่นะคะ เริ่มค่ะ โอ้ย3 นิ้ว โอเคค่ะ อย่างนี้ดิ จิมมี่เนี่ย เจ๊เออ อันที่ 2 คืออะไรนะ เดี๋ยว เธอเอาคำแรก อันที่สอง ตัวแรกตัวสุดท้ายสลับกันแล้วค่ะ โอเค 1 2 3 ครับ อะไรอ่ะตุ๊ เปลี่ยนเป็น E ดีกว่า เปลี่ยนเป็น E ดีกว่าโอเค ตามความเหมาะสมตามความเหมาะสม ของคุณค่ะ เจ็ดครับ คำว่าเจ็ดผิดค่ะผิดค่ะ อ้าว ผิดค่ะ อ่ะเอางี้ที่ได้มาคือ เออ ได้มาคือ JET JAT แต่ว่าใบว่า JET เพราะคิวน่าจะมีความหมายมากกว่า คุณจะตอบแจ็ดไหมหรือคุณจะ แต่ว่าเจ็ตมันผิดไปแล้วก็ขอแจ็ตแล้วกันแจนอ่ะแจนเดือนมกรา แจนเนี่ยเหรอ อ่า เป็นคำตอบที่ผิดค่ะผิดค่ะ ก็ถือว่ามาถูกทาง ผมว่า แจมหรือแจม J A M แจม นี่ แจมเป็นคำตอบที่ถูกต้องคุณได้อะไรมา ผมว่าได้อันนี้มา ได้ทีมา ใช่ ผมได้อันนี้มาเหมือนกัน ผมก็ได้ที่มาเหมือนกัน นั่งไหนส่งทีมา นิ้วโป้งผมสั้นไง มันก็เลย มันผิดตั้งแต่นี้เยอะแล้วพอไอ้เวิร์ดผิดมันรู้ตัวปุ๊บน้ำลายพูด พร้อมแล้ว ไปค่ะอุ้ยนี่ง่ายเลย เอ้ยยังไม่เสร็จ รีบจังเลย ลืม2 ตัว เป็นตำแหน่งว่าง 2 3 อ่า 1 2 เออ กูไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ อันเนี้ยมึงมาก่อนเลย อ่ะ แล้วต่อด้วย ไม่แบบนี้ ทำไมหน้าพี่สิ้นหวังจังวะอ่ะ อะไรวะ เฮ้ยอ่ะ โอเค ที่ได้รับมานะครับ ยังไม่ใช่ระบบ AI นะ ข้อมูลดิบมานะครับ คือ P P นะ R แล้วก็ C แต่คิดว่า PCR หรือเปล่า เฮ้ย เราเป็น เป็นแบบอะไรอย่างงี้เปล่า แต่ที่ได้มาคือ PRC PRC หรือ PRO วะ PRC Pro หรือว่า PVC Pro หรือ PCR PVC หรือเปล่า PVC หรือเปล่าท่อหรือเปล่า PVC ท่อ PVC อย่า ท่อ PVC ผิดนะคะผิดนะคะผิดค่ะเอามาของพี่เจมส์ของพี่เจมส์ จริงๆ ผมได้ P อ่ะ P อืม แล้วก็อันนี้ แล้วก็ C อาจจะมีการคลาดเคลื่อนตรงไหน ผ ได้ ม บ้า ว่าง น่าจะเป็น PR และ O PRO ได้ โปร จาก เป็นคำตอบที่ถูกต้องพร้อมแล้วไปค่ะ โอ้ย ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาด พี่เฟิร์สค่ะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นหย่อมที่ใจไม่ดีตลอดเลย ไอ้เพิร์ดเร็วเดี๋ยวมึงลืมเร็ว ทีก่อนทีเท่าไงอะ คุณออฟค่ะ คุณออฟค่ะ บอกแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นทางแยกวัดใจนายกับเรานะคะ นี่ครับ ครับผม นี่ครับ ครับ นี่ครับ ฮะทิกเนี่ยนะ ไม่น่าใช่ ไม่รู้เลยครับ หมดเลยครบกันทุกคนแล้ว
ผมว่าอ่ะ ผมไม่รู้มันพลาดตรงไหน TI TI แล้ว P ผมว่าทิปเปล่า ทิปใช่ไหมเหมือนที่เราให้กับพนักงาน เป็นคำตอบที่ผิดค่ะผิดอยู่นะคะ สารเปลี่ยนไปเยอะเหรอ ผิดตรงศาสตร์ค่อนข้าง สารตั้งต้นเข้ามาถูกแล้วค่ะจนกระทั่งเขาให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แถวนี้ เออถูกต้องค่ะตรงนี้ตัวที่ 2 คุณได้อะไรมา TI I E ไทย เน็กไทหรือที่ว่าเสมอกัน ถูกต้องดิฉันอยากจะให้เห็นหน้าคุณโฟนมากเลยเพราะเฉลยว่าถูกต้องโฟนอ้าวเพราะฉะนั้นได้ไป 6 คะแนน พ่อครับ ไปค่ะ หมดเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ อ๋อรู้เฮ้ยทำอะไรนะลืมอยู่ดีก็ลืมอยู่ เครื่องช็อตเฮ้ยเครื่องช็อตอ๋ออันนี้ โอเค การมีผู้วินอยู่ตรงกลางเลยไว้ใจได้โอเค โอเคเรามาถึงทางแยกวัดใจนายกับเราของเรา แยกที่ 1 ค่ะ เอ้ยอันนี้ไง โอเค มาถึงโค้งหักศอกของเราค่ะ พี่โพดค่ะ 1 และ 2 1 2 รู้แล้วกาย กายเหรอทำไมอ่ะ มันมี Y มันมี U มันมี G แต่มันไม่เรียงกัน ก็กูเลี้ยงเองไง แล้วระบบ AI เรียงเองอ่ะคำว่ากายนะถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นมี 3 คนที่ได้คะแนนเต็มไป ซึ่ง กูแย่สุดเลย2ที่ส่งมา เฮ้ยทำไมฉันได้ 4 เองอะ เฮ้ยทำไมโฟน ฉันทำแทบไม่ทำอะไรผิดเลยนะ ทำไมโฟนกับเพิร์ดได้7 ทำไมอะเพิร์ดเจ็ดทำไมจะได้ 4จะเอาถูกตลอดอะไรเนี่ย ไม่ได้ทำยังไงดีอ่ะ คนที่ควรได้คะแนนน้อยสุดอ่ะ คือมึง แล้วก็มึง เราทายในส่วนของตัวหนังสือไปแล้ว มาทายตัวเลขกันบ้าง เป็นโจทย์การทายผลลัพธ์จากการสะกดนิ้วมือเป็นตัวเลขนะคะไปเล่นเกมนี้กันค่ะ ชั้นที่ 1 แต่ละมือแต่ละคำเกมที่ 2 กติกามีอยู่ว่า มีโจทย์ทั้งหมด 4 ข้อ ในแต่ละรอบ KOL จะออกมาเป็นผู้ใบ้รอบละ 2 คน ผู้ใบ้ยืนในตำแหน่งที่กำหนด โดยระหว่าง 2 คนนี้จะมีป้ายสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ บวกลบคูณหารวางอยู่ เมื่อเริ่มเกมนะครับ ผู้ใบ้จะทำท่าสะกดนิ้วมือเป็นตัวเลข และพิธีกรจะเปิดป้ายสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ และผู้เล่นคนที่เหลือต้องแย่งกันตอบ การนับคะแนน ใครตอบถูกเร็วที่สุดได้คะแนนไปจ้า พี่เจมส์กับพี่ออฟขึ้นมาก่อนนะคะใครตอบ 3 คะ 3ผมตอบ 3 ทำมือใหม่สิยังดูไม่ทันเลย มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอ้6ป่ะ9ลบ3เป็น6ป่ะ 9 ลบ 6 เป็น 6 3 ลบ3เป็น เมื่อกี้ยกอะไรไป เพราะฉะนั้น 9 ลบ 6 ได้ 3 แต่มันบอกว่า6 ลบ 6ลบ3เป็น เมื่อกี้ไอโฟนพูด 9 ลบ 3 เป็น 3 3 ทางมามือขู่ใครอีกแล้ว โฟนถือว่าตอบถูกได้เพียง1 คะแนน ต่อมาเป็นผู้วินกับหมอจิมมี่พร้อมแล้วตั้งสตินะคะ เริ่มค่ะ 21 ผมตอบแรก21 3 คูณ7 คำตอบคือ 21โฟนได้ไปอีก1 คะแนนตะวันมาคู่กับคุณยายก่อน ขอคุณเต้ค่ะ มีโฟนมันชอบเอาชนะเนาะโฟนมันชอบเอาชนะ ไม่ได้ชอบเอาชนะชอบชนะ เราชนะโฟนชนะไปอีกแล้วได้มี1 คะแนน เพราะฉะนั้นถึงตอนท้ายแล้วคุณกับ4 แยกวัดใจและโค้งหักศอกนะคะ จะต้องขึ้นมา 1 2 3 ลบ 2
ลบ2เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ คือออฟได้ผู้ที่ชนะของเรานะคะโฟดชนะไป C O C O D O N Congratulation ถูกต้อง เก่งขึ้นมาเลย เก่งขึ้นมาเลยพอเป็นแชมป์แล้วเก่งขึ้นมาเลยจริงๆเหมือนจะง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอย่างที่เห็นว่ามันฝึกฝนกันได้ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยี AI ที่สามารถเข้ามาช่วยให้การฝึกฝนภาษามืออยู่ตรงไหนก็ได้เพื่ออนาคตมันกลายไปเป็นแอปใดๆไปนะคะมันก็จะมีประโยชน์มากเลยนะคะขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนเจทัศเถียรด้วยค่ะมาถึงมิชชั่นต่อมานะคะงานนี้เนี่ยเป็นผลงานของน้องๆจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเขาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะจากโครงการ Coding for Better Life นะคะกับผลงานของเขาที่ประดิษฐ์หมวกสำหรับนำทางผู้พิการทางสายตานะคะจากทีม Sense Vision ของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนั่นเองซึ่งผลงานของน้องๆครั้งนี้นะคะจะมาเป็นแรงบันดาลใจในมิชชั่นนี้ที่ชื่อว่า Blind the Way มิชชั่นที่ 2 Blind the Way กติกามีอยู่ว่าแบ่งผู้เล่นเป็น 2 ทีม แข่งกันเดินผลัดจากจุดเริ่มต้นไปถึงเส้นชัย โดยจะมีอุปสรรคที่กีดขวางอยู่ ทีม A ปิดตาอย่างเดียว โดยมีผู้เล่น1 คนคอยตะโกนบอกทาง ทีม B ปิดตาและสวมหมวก Sense Vision เพื่อให้นำทาง เล่นทีละทีมนะครับ ทีมไหนเข้าเส้นชัยในเวลาที่เร็วกว่าชนะ หากเดินชนอุปสรรคจะต้องบวกเวลาเพิ่มจุดละ 10 วินาทีครับ ไปดูกันนะคะว่าหมวกนี้ทำงานกันอย่างไร และจะนำมาสู่เกมนี้อย่างไรไปดูกันค่ะ โดยหมวกนี้ชื่อว่าหมวก Sense Vision ครับ โดยการทำงานของมันนั้นคือจะให้ผู้ใช้ทำการสวมใส่ เมื่อตรวจจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าแล้วจะทำการนำรูปภาพที่อยู่ด้านหน้าเข้าสู่โมเดล AI เพื่อทำการตรวจจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้า เมื่อตรวจจับเสร็จจะมีการแจ้งเตือนในตัวหมวกโดยการสั่นรอบทิศทาง โดยระยะห่างในการตรวจจับคือ 2 เมตรครับ โอเค ทีมของเรานะครับไม่ได้ใช้ AI แต่ว่าก็ไร้ขีดจำกัดเหมือนกันนะครับเราจะวางแผนกันก่อนเพราะเรามี 3 คนใช่ไหมเราจะให้โฟร์เป็นคนแรก ว้าว ภูมิคือคนที่ ว้าว 2 ปิดท้ายด้วยน้องเพิร์ดเพราะผมรู้สึกว่าการที่ไอเนี่ยเป็นคนแรกเพราะว่าโฟร์เป็นคนพุ่งไปข้างหน้าเร็ว ใช่ครับผมเป็นคนพุ่งไปข้างหน้า มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละเป็นคนที่จะต้องอยู่คนแรกภูวินคือคนที่มีสติมันสามารถแบบเฮ้ยภูวินหยุดซ้าย19อะไรอย่างนี้สามารถจัดการได้มึงฟังกูอยู่บ้างเป็นนี่เนี่ย และปิดท้ายด้วยเพิร์ดครับเพิร์ดเป็นคนมีจังหวะมั่นใจผมว่าทีมเราชนะได้ จับเวลาเริ่มค่ะ โกยครับ หัน โฟ ขวา ซ้ายโฟ ขวาครับตรงครับตรงครับเดินตรงมาเดินตรงมาครับ ขวา เดินตรงมาเดินตรงมา ขว หยุด โฟซ้าย เดินตรงมาอีกนิดนึง ซ้า ยังไม่ใช่ ซ้าย ตรงพ่อเดินตรงมา19พ่อหยุดถอย19หันไปทางซ้ายครับ ตรงครับตรงเพื่อนภูวินรับของครับ เพื่อนคุยรับของครับ วินรับครับเฮ้ยเดี๋ยวกดไม้ก่อน รับไม้ ไม่ได้ ก่ บอก อ อะไร น เลยภูวินคือคนที่มีสติ คุณรับไม้ก่อนลงไปรับไม้ไม่ถอยกลับโอยหันหลังกลับมาตรงขึ้นมาหยุดหายหมดครับตรงขึ้นมาหันซ้ายครับ ส่งต่อให้ภูวินครับภูวินรับ ผ่านไป1 คนแล้ว ภูวิ นะ น คะ เดินตรงขึ้นมา ห 1 นึ่ง เก้า ไปแล้วค่ะ ภูวินหยุดหันขวาครับ ขวาฮัลโหลขวา หันขวาโอเคขวาอีกทีนึงนิดนึง อีกนิดนึงโอเคตรงครับเดินตรงมาหยุดครับหันไปซ้าย1 ทีครับเดินตรงไปครับหยุดครับเดินตรงไปอีกทีนึงครับเดินไปอีกพอครับ หันขวาครับ เดินตรงไปครับเพิร์ดครับรับไปครับเพิร์ดหันขวาครับ ตามไปแล้วค่ะ หันขวาครับซ้าย1 ทีวิ่งไปข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวหยุดเดินตรงไปเลยครับวิ่งไปข้างหน้าเลยครับวิ่งไปอย่างเดียวเลยครับวิ่งไปอย่างเดียวเลยครับพี่ไม่วิ่งโอเคครับ จากที่ดูผลงานนะคะ ครับ ก็พูดได้เลยว่า พี่หน้า ไม่ดีนะคะไม่ดีเรามาดูว่าในทีมของหมวกนำทางผู้พิการทางสายตาจากน้องๆจากทีมเซนส์วิชั่นของยุพราชวิทยาลัยจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่เราไปเตรียมตัวค่ะ 4
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะตอนนี้เจมินายเดินได้เลยนะคะสามารถส่งเสียงได้นะคะอ้าวอยู่นี่เจอโอเคผ่านไป1แล้วค่ะไป1แล้วค่ะย้ายหมวกได้เลยค่ะย้ายหมวกค่ะ สั่นเมื่อไรสั่นเมื่อไร ก่อนเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง จอดครับ จอด ชนแล้ว ตรงไปเลยตรงไปเลย มันสั่นแล้วมันสั่น ไม่ถ้ามันสั่นแสดงว่าต้องเลี้ยวต้องเลี้ยว จอดครับ จอด เฮ้ยมันสั่นแล้ว เบผมอยู่นี่ ตรง นี่ก็สั่นอ่ะ สั่น นี่ ดิ ก็สั่นอ่ะนี่ก็สั่นอ่ะ นี่มันสั่นไปไหนได้นี่ก็สั่นอ่ะ เต้ผมอยู่ใกล้ๆพี่ นี่ป่ะ นี่นั่นแหละ เนี่ยเป็นไงนี่มีอะไรอยู่ตรงเนี้ย โอ้เจ็บ ขอโทษ โอเคไปถึงมือที่3แล้วค่ะ ครับกับข้าว สั่นไหมฮะ นี่ตัดไปหมดเลยอ่ะ เอา49 บาท เอากับข้าวครับ ตรงไปเลยบอ เอาสั่นหมดเลยแล้วกูจะเดินไงอ่ะ เดินไปเลยไปวิ่งเลยวิ่ง แม็กซ์ปีดไปเลยนั่งอย่างเดียวโอเค มาสรุปเวลาที่ทำไปได้นะคะ ทีมแรกทำเวลาไปได้ 2 นาที 50 วินาที ในขณะที่ทีมที่ใส่หมวกนำทางผู้พิการทางสายตานะครับทำเวลาไปได้ เฮ้ย โอ้โห เต้นใช่แหละ ไม่ใช่ทำเวลาไปได้เท่าไหร่ครับผม ทำเวลาไปได้ 2 นาที 10 วินาทีถึงแม้ว่าจะโดนกลั่นแกล้งไปอย่างมากมายนะคะ แต่ว่าเตหมอแล้วก็เจมินายนะคะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ ตอนใส่มันทำงานยังไงอะเมื่อกี้ มันก็จะสั่นเวลาเจอสิ่งกีดขวางนะแต่ว่ามันเซนซิทีฟกว่าที่คิดเยอะมากเลย มันหมายถึงว่าเจออะไรนิดเดียวหรือแบบมันก็จะสั่นอืดอย่างเงี้ยมันดีกว่าที่คิดเนอะหมายถึงว่ามันแบบมันไว้ใจได้กว่าที่คิดไว้อะ ใช่ คิดว่าไว้ใจได้มากกว่าเพื่อนไหมคะ โอ้โหมากกว่าเยอะเลยครับ แต่เขาบอกว่าแนะนำห้ามก้มหน้า เพราะถ้ามันเจอพื้น งงเลย ก็ผมใส่ผมหมุน360องศาหมุนสั่นอยู่นั่นแหละ พวกนี้เอามาตั้งไว้ข้างหน้าล้อมหมดเลย โดนปิดล้อมโดนกระชับพื้นที่ หมวกก็ทำถูกแล้ว ใช่ ไอ้พวกเนี้ยทำไม่ถูก ใช่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวต้นแบบเป็นตัวโปรโตไทป์เฉยๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพัฒนาต่อไป เรื่อย เนาะ ๆก็จะแบบเหมือนว่า user friendly กว่านี้ใช้งานได้ง่ายแบบ practical กว่านี้นะก็จะดีมากสำหรับผู้ที่แบบเขาเรียกว่า มีผู้พิการทางสายตาก็ถือว่าให้เขาสามารถแบบได้ใช้ชีวิต ได้ง่ายขึ้น อินดอร์เอาท์ดอร์ได้ง่ายขึ้น ใช่ นะ ครั คะ บ เพราะฉะนั้นปรบมือกับน้องๆจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เก่งมาก ทางนี้นะคะวันนี้2มิชชั่นได้เห็นไปนะคะว่า AI มัน for all จริง ๆ แต่ว่ายังมีอีก1งานที่น่าสนใจอย่างที่บอกวันนี้2อันเราว่าได้เรื่อง AI ที่ช่วยเหลือของผู้พิการใช่ปะแต่ว่ามีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งน้องๆจากโรงเรียนสาธิตปทุมวัน ครับ นะคะได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือคนแก่ผู้สูงอายุเธอ อาม่าบ็อก ใช่แล้ว อ๋อ เธอได้เห็นนี่เธอได้เห็น ใช่ นี่ไหม วันนั้นเราไปที่ศูนย์ราชการมาครับ แล้วไปเห็นสิ่งที่เรียกว่า Arma Box วันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่บ้าน หรือว่าเรามีคนแก่อยู่บ้านคนเดียว ผมว่าอันเนี้ยถ้าพัฒนาต่อเนื่องไปแล้วสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆอ่ะก็ควรมีอยู่ในบ้านทุกคน หรือว่าจะเป็นบ้านบางแคหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถเอาไปใช้ได้หมดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆจริง ๆ และเขาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 มาด้วยครับผมตบมือให้น้องๆหน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวไปดูกันกันนะคะว่า Arma Box เนี่ยนะคะของน้องๆจากโรงเรียนสาธิตปทุมวันเนี่ยเขาใช้งานอย่างไรแล้วมันจะมีประโยชน์กับใครได้บ้างนี่เราไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมายจริง ครับ นะคะที่แสนปิติ Nursing Home นะคะลองไปติดตามดูว่ามันทำงานอย่างไร เย้ ค่ะ ส่วนที่มีประโยชน์ยังไงจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นศูนย์หรือว่าบ้านนะคะจะต้องมีช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่กับผู้สูงอายุอยู่แล้วค่ะไอ้สเปซตรงนี้หรือว่าเวลาตรงนี้ค่ะที่มีความเสี่ยงซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะที่ผู้สูงอายุจะล้มถ้าเกิดเราสามารถดีเทคได้ไวจากสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆนะคะจะดีเทคจากข้อต่อแล้วก็สามารถรู้ด้วยว่าถ้าล้มเป็นยังไงอันนี้สำคัญมากเลยค่ะเวลาที่เราส่งคนไข้เข้าโรงพยาบาลคุณหมอจะถามคำถามแรกว่าล้มท่าไหนคนไข้มีความเสี่ยงแบบไหนอันนี้ก็จะได้ดูแลถูกแล้วก็นำไปรักษาอย่างถูกวิธีแล้วก็สามารถแ
แก้ไขได้อย่างตรงจุดค่ะต้องขอชื่นชมน้องๆทำเก่งมากเลยนะคะเพราะได้เห็นว่าเด็กๆยุคใหม่มีความสามารถแล้วก็สามารถทำได้ เราก็แบบภูมิใจมาก ได้มาลองเนี่ยค่ะเราก็มีคอนดิชันที่เหมือนจำกัดมากขึ้นก็คือเราต้องทำกล้องให้มันรองรับกับคนที่มากขึ้นตอนแรกกล้องเราอะค่ะจะรองรับแค่คนเดียวแต่ว่าตอนนี้ค่ะคือเราก็พัฒนากล้องเรามาให้ดีเทคเป็น3คนใช่ไหมคะโดยภาพรวมแล้วเราดีเทคค่อนข้างตรงว่าอันเนี้ยค่ะคนยังไม่ได้ลงถ้าในบางจุดที่แบบมีความเสี่ยงที่จะล้มกล้องเราก็จะดีเทคบอกว่าอันเนี้ยค่ะคือมีความเสี่ยงก็จะขึ้นเป็นสีแดงๆแต่ว่าในมูฟเมนต์ปกติหรือแบบการเคลื่อนไหวทั่วไปก็จะเป็นสีเขียวก็คือดีเทคว่าไม่ล้มค่ะวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายของการทดลองครั้งนี้ค่ะคือทดลองว่าใช้ได้ไหมก็มองว่ามันสำเร็จผลค่ะพอใจกับการทดลองนี้พอใจครับมันออกมาโอเคให้สัก9แล้วกันเต็ม10ไม่ให้10หรอให้10เต็ม10ให้10ค่ะตลอดแคมเปญนะคะเราได้เห็นความอัจฉริยะของเทคโนโลยี AI นะคะแล้วก็ความสามารถของเด็กไทยที่ไร้ขีดจำกัดรวมถึงได้เห็นผลงานแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่สร้างประโยชน์ให้กับคนในสังคมหลากหลายกลุ่มเลยนะคะซึ่งจริงวันนี้เนี่ยเอามาให้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะที่ได้ดูกันนะคะซึ่งแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะเห็นความสำคัญของการเรียนรู้เทคโนโลยี AI แล้วก็เชื่อว่าหากเยาวชนไทยเนี่ยได้รับโอกาสในการเพิ่มพูนทักษะความสามารถทางดิจิทัลนะคะอนาคตเราก็จะสามารถที่จะพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยโลกได้อีกมากมายเลยแต่ใดๆก็ตามถึงสมองกลหรือ AI จะพัฒนาไปยังไงเนี่ยสมองกลก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่าลืมเลยสมองกลก็ถูกพัฒนาโดยสมองคนนั่นแหละซึ่งเมื่อรวมทั้ง2สมองนี้ก็จะได้นวัตกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับมนุษย์ดังนั้นการศึกษาเรียนรู้ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์เหมือนกันนะคะนี่จำได้ป่ะตอนโต้วาทีอ่ะสมอง AI กับสมองคนอะไรฉลาดกว่ากันผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นมนุษย์ครับมันอาจจะต้องรอพัฒนาไปมากกว่านี้ใช่ความคิดเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยใช่มันสู้ไม่ได้ยังไง AI ก็ไม่ได้เท่ามนุษย์ผมคิดว่าคือความฉลาดมันมีหลายประเภทใช่ไหมเขาเรียกว่าแบบมันฉลาดเชิงลึกมากๆแบบลึกมากๆเลยแต่ว่ามันจะมีความอีกหลายๆด้านที่เซนส์พิมพ์บางอย่างใช่อีกหลายๆอย่างที่ AI ยังไม่สามารถที่จะฉลาดได้เท่ามนุษย์ก็ต้องเรียนรู้ต่อไปจริงๆอย่างที่ทางเพิร์ดบอกทั้งหมอบอกว่าความฉลาดของ AI มันจริงๆมันมารวมกับ creativity ที่มนุษย์เรามีแต่ถ้าทำงานไปพร้อมๆกันมันก็อยู่ที่บอกว่ามันก็จะสร้างประโยชน์สร้างนวัตกรรมแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับโลกเองมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็พัฒนาสมอง AI ก็อย่าลืมพัฒนาสมองตัวเองด้วยเราไปถึงที่ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดที่มีคาโนซีนนั่นเองยังไงขอบคุณแบรนด์ซุปไก่สกัดอีกครั้งนะคะรอติดตามนะคะว่าต่อไปเนี่ยแบรนด์จะมีกิจกรรมดีๆอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูรวมไปถึงให้น้องๆได้ทำกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณแขกของเราทั้ง7คนนะคะพี่ออมน้องโฟร์หมอจิมมี่ตะวันภูวินเจมินายแล้วก็พี่เพิร์ลขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีสมองที่ปลอดโปร่งมีพลังกายพลังใจที่พร้อมที่จะไปสร้างสิ่งดีๆกับโลกนี้สวัสดีค่ะ